ครับผมก็มาต่อกันนะครับอีกสักหน่อยนะครับสำหรับการทดสอบนะครับ UPS รุ่นนี้นะครับ HyperMax นะครับตัวนี้นะครับตามสเปคระบุว่าเป็น 1,400 วัตต์นะครับตัวนี้ไม่ได้จับผิดนะหมายถึงว่าอันนี้เราชวนคิดนะครับชวนคิดนะก็คือว่าอย่างเซลคอน PI 1,200เนี่ยนะครับสเปคของเขาเนี่ยเขาระบุว่าเป็น700 วัตต์นะครับแต่ว่าหม้อแปลงเนี่ยจะไซส์เท่ากับตัวนี้เลยนะหมายถึงลูกนะมันขนาดลูกเนี่ยมันเท่ากันแต่ว่าวัตต์สูงหรือวัตต์ไม่สูงเนี่ยนะครับคิดว่าขดลวดด้านในจำนวนขดจะแตกต่างกันไหมนะครับอันนี้เรายังพิสูจน์ไม่ได้นะครับแต่ว่าเราชวนคิดเฉยๆนะแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็น 1,400 วัตต์นะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเหมือนกับเซอร์คอน PI 1,200ทุกประการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคบูทนะครับภาคไดร์นะครับแผงตั้งทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับจะได้แบบ Full Bridge นะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างจากเซอร์คอน PI 1,200นะครับระหว่าง Unitech 1,400 วัตต์ตัวนี้ 1,400 วัตต์นะครับPI 1,200เนี่ย700 วัตต์จะแตกต่างกันที่สเปค MOSFET ที่ให้มาสเปค MOSFET ที่ให้มาเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะเป็น IRF 1407นะครับไปค้นดูตาม Data Sheet เนี่ยมันเป็น75โวลต์100แอมป์ขึ้นไปนะครับแล้วก็มันก็ได้สมควรแก่เวลานะครับมันหมดอายุนะครับมันหมดอายุก็มันก็ช็อตไปนะครับช็อตไปก็เลยหาดูรุ่นเดิมเนี่ยไม่ได้นะครับผมก็เลยใช้ HY 3801นะครับเป็น100โวลต์100แอมป์ขึ้นไปนะครับเป็นของแท้ชิปเยอะนะครับการทดสอบ UPS ก่อนส่งลูกค้าเนี่ยจะต้องไดรฟ์จากแบตเตอรี่นะครับด้วยนะครับส่วนหนึ่ง2นะครับ UPS เนี่ยเขาจะมีระบบชาร์จเข้ามาระบบชาร์จบางรุ่นเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาไล่ยากจริงๆนะครับแต่ว่า UPSอย่างถ้าวงจรไม่เยอะแล้วบอร์ดมันเล็กเนี่ยมันก็พอจะไล่ได้นะครับถ้าระบบชาร์จไม่ทำงานเนี่ยมันก็พอจะไล่ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราจะต้องทดสอบให้แน่ใจว่าทั้งระบบชาร์จระบบไดร์เนี่ยแล้วก็ตอนเปิด UPS เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัวแม้กระทั่งตอนที่ไฟบ้านมานะครับไฟบ้านมาแล้วระบบก็ต้องไม่ตัดการทำงานหรือรวมไปถึงนะครับถ้าไฟบ้านดับนะครับระบบก็จะต้องไม่ตัดการทำงานแม้กระทั่งไฟบ้านมาเนี่ยมันจะต้องต่อการทำงานได้อย่างสมูทอีกทั้งระบบการชาร์จเนี่ยนะครับก็จะต้องทำงานนะครับในสภาวะที่มันควรจะชาร์จผมตั้งที่ AC 250โวลต์นะตั้งที่ AC 250โวลต์ผมจับฝั่ง Output นะครับ Output เป็นการไดรฟ์นะครับเป็นการไดรฟ์เขาเรียกว่า Output ภาคสำรองไฟนะครับแล้วก็มิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยผมจับแบตนะครับส่วนไฟบ้านเนี่ยนะครับไม่จับให้ดูแต่ว่าเวลาที่ผมดับไฟบ้านเนี่ยทุกท่านจะได้ยินเสียงสวิตช์นะครับแล้วก็ดูผมพูดไปด้วยนะครับประกอบนะครับคราวนี้เวลาเราทดสอบเนี่ยหรือการที่เราจะเตรียมงานทดสอบเนี่ยนะครับมันก็คงจะง่ายกว่าที่ผมเตรียมนะครับเพราะว่าผมเองก็มีขาตั้งกล้องโน่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าเวลาทุกท่านเนี่ยถ้าจะทดสอบเนี่ยจะต้องจัดสเปซดีๆให้จัดสเปคเนี่ยรองรับ MOSFET ระเบิดหรือ MOSFET ปะทุด้วยนะครับ1เลยนะครับท่านจะต้องใส่เฟสชิลด์นะครับเพราะว่าในขณะที่ MOSFET ระเบิดเนี่ยมันจะมีสะเก็ดนะครับไปเข้าตาท่านได้นะครับก็อาจจะได้รับอันตรายนะครับ2นะครับต้องใส่รองเท้านะครับทุกครั้งเลยซ่อมงานทางไฟฟ้าไฟแรงสูงเนี่ยอย่างน้อยให้ใส่รองเท้านิดนึงนะครับอย่างน้อยเนี่ยให้มันเท้าเราไม่แตะพื้นนะครับจะทำให้ไฟเวลาที่มันรั่วเนี่ยมันจะไม่ซึมเข้าร่างกายเรานะครับหรือเขาเรียกว่ามันไม่จี๊ดนะครับประมาณนั้นก็ต้องเซฟตี้ทุกครั้งนะครับต้องเซฟตี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับทดสอบระบบแรกก่อนระบบการไดรฟ์ทดสอบการไดรฟ์ครับ3 2 1นะครับได้นะครับได้นะครับหน้าจอโชว์ปกตินะเนี่ยเอาพุทออกปกตินะครับจะไม่ได้เห็นนะครับคราวนี้ทดสอบทีละอย่างนะครับคราวนี้เราทดสอบการไดรฟ์แล้วเนี่ยต่อไปเราปิดก่อน
เราปิด UPS ก่อนต่อไปเนี่ยเราจะต้องต่อไฟบ้านเข้ามาทางช่องไลน์กับนิวตันอินพุตให้ถูกต้องนะครับไลน์กับนิวตันเนี่ยอาจจะสลับกันได้นะครับไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นระบบของเขาที่เขาออกแบบมาแต่ก็ควรจะให้ตรงนะครับควรจะให้ตรงผมต่อไลน์กับนิวตันมานะครับถ้าต่อผิดเนี่ยถ้าระบบที่เขาฉลาดเนี่ยเขาอาจจะตัดการทำงานเลยนะครับแต่ว่ามันก็สลับกันได้นั่นแหละนะครับไลน์กับนิวตันถูกต้องนะคราวนี้ผมลองต่อไฟบ้านเข้ามาเพื่อจะเช็คระบบการชาร์จนะครับดูมิเตอร์นะครับตอนนี้ 25.6 นะครับโดยประมาณนะเปิดไฟบ้านเข้ามา3 2 1วนขึ้นนะครับ 25.8 นะครับขึ้นแล้ว 25.9 25.6 จาก 25.6 ขึ้นมา 25.9 นะครับเป็นระบบโฟลตเป็นระบบบูตโฟลตชาร์จนะครับบูตจากกระแสต่ำเป็น 26ถูกต้องนะครับตอนนี้มันอยู่ในภาคที่เราเปิดไฟบ้านเข้ามานะครับมีแบตเตอรี่มีระบบการชาร์จจากนั้นเราลองเปิด UPS ตอนที่เราชาร์จดูนะครับว่าระบบเขาจะสวิตช์การทำงานได้ถูกต้องแม่นยำไหมนะครับผมยังไม่เปิด UPS นะครับแต่ว่า output เนี่ยเขาโชว์ขึ้นมาเป็น200โวลต์ตัวนั้นคือไฟบ้านนะถ้าเราปิดไฟบ้านเขาก็จะหล่นลงไปนะครับเนี่ยถ้าปิดไฟบ้านเนี่ยมิเตอร์ก็จะหล่นลงนะครับแล้วคำถามที่ตามมาคือ UPS แบบนี้เขาชาร์จแบตยังไงนะครับมันเป็นอย่างนี้ไฟบ้านเนี่ยจะเข้ามาทาง2สายเนี่ยนะครับจากนั้นจะมีรีเลย์ตัดต่อเพื่อให้ไฟครบวงจรจากนั้นไฟเนี่ยจะวิ่งขึ้นสายเอาพุตหม้อแปลงนะครับมันเป็นทั้งเอาพุตและอินพุตอาจจะมีสายใดสายหนึ่งนะครับอาจจะเป็นสายเซ็นเตอร์แท็บไหมไม่แน่ใจอาจจะเป็นสายตรงนี้ไหมไม่แน่ใจนะครับมันก็คือสายไฟบ้านนั่นแหละไฟบ้านจะเหนี่ยวนำตัวเองได้นะครับถ้าต่อเข้าหม้อแปลงเนี่ยมันจะเหนี่ยวนำหม้อแปลงนะครับแล้วหม้อแปลงก็จะเหนี่ยวนำออกมาผ่าน2สายนี้ครับ2สายนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นทั้งขดใช้และขดชาร์จในตัวเดียวกันชาร์จมาปั๊บเนี่ยครับก็จะวิ่งมาที่ซิงค์นะครับซิงค์เนี่ยก็จะวิ่งขึ้นทางขาซอสนะครับประจุบวกก็จะวิ่งขึ้นทางขาซอสนะครับขึ้นไปเดรนเลยเพราะว่ามันมีจังชันไดโอดอยู่นะครับส่วนประจุลบเนี่ยนะครับก็จะวิ่งผ่านคาโทดลงไปหาประจุลบเลยนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นขั้วลบเลยนะครับก็จะทำการแยกประจุกันไปทั้งประจุบวกก็ไปฝั่งหนึ่งประจุลบก็ไปฝั่งหนึ่งก็วิ่งเข้าชาร์จแบตอันนี้คือสันนิษฐานเริ่มแรกของระบบดั้งเดิมนะส่วนระบบใหม่นะครับระบบใหม่เนี่ยมันจะมีวงจรบูสต์ชาร์จคือไฟที่ออกจากหม้อแปลงตัวนี้นะครับมันจะมีทั้งมาอยู่ตรงซิงค์นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะวิ่งมาทางวงจรบูสต์ก็จะมาชาร์จได้เหมือนกันแล้วทำไมไฟมันไม่ชนกันนะครับมันเป็นอย่างนี้แรงดันแบตตอนนี้มัน25โวลต์อยู่ไฟที่ออกจากหม้อแปลงมาเนี่ยมันอาจจะไม่ถึง25มันก็ถือว่าเป็น AC นะครับเมื่อผ่านบิตไดโอดเรคติฟายเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีแรงดันนะครับที่ต่ำกว่าแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยมันจะชาร์จไม่ได้มันเป็นโปรแกรมที่เขาตั้งไว้นะครับเป็นจำนวนขดที่เขาตั้งเอาไว้เขาถึงมีวงจรบูสต์ชาร์จนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ระบบเนี่ยมีความปลอดภัยเพื่อให้สักไฟฟ้าที่อยู่กับสายตรงเนี้ยมันต่ำกว่าแบตเตอรี่นะครับระบบตรงนี้มันค่อนข้างซับซ้อนนะครับผมพูดได้ประมาณนี้เพราะว่ากระบวนการหนึ่งเราจะต้องทดสอบโดยการวัดขาเกจนะครับวัดขาเกจของตอนที่มันชาร์จเนี่ยเราจะต้องวัดขาเกจว่ามันมีการปิดเปิดสัญญาณไหมนะครับถ้ามันไม่มีการปิดเปิดเนี่ยแสดงว่ามันใช้วิธีการแซงไฟเอานะครับในระบบอีกระบบหนึ่งนะมันใช้การแซงไฟแต่เนื่องจากว่าสักของสายเอาท์พุตของหม้อแปลงเนี่ยเวลาไฟบ้านเหนี่ยวนำเนี่ยมันจะได้สักไฟฟ้ามาซึ่งน้อยกว่าทางแบตเตอรี่มันจึงชาร์จไม่ได้นะครับเขาก็เลยออกแบบมาให้มีระบบบูสต์ชาร์จนะครับเพื่อทำการแยกวงจรนี่คือ UPS ราคาเท่านี้นะครับมันจะมี UPS ที่ราคาแพงขึ้นกว่านี้อีกนะครับซึ่งผมจะได้เรียบเรียงให้วันหลังนะครับเขาเรียกว่า UPS ที่มีระบบแยกชาร์จนะครับจากวงจรไดร์เลยมันจะมีระบบMCU ตัดต่ออิสระนะครับมันจะมีชุดไฟล์แบ็กตัวหนึ่งเอาไว้ชาร์จโดยเฉพาะเลยตอนนี้เราเห็นว่าระบบเนี่ยมันเริ่มชาร์จเข้ามาแล้ว
แต่ว่าเราจะลองทดสอบการชาร์จเนี่ยนะครับตอนไฟบ้านมาเนี่ยเราก็ลองเปิดดูนะครับว่าระบบสามารถสวิตช์การทำงานได้ไหมนะครับผมเปิดไฟบ้านเข้ามานะ3 2 1เปิดไฟบ้านเข้ามาเนี่ยไฟก็วิ่งเข้าทันทีไฟก็วิ่งเข้าชาร์จระบบบูสต์ชาร์จเนี่ยจะมีความปลอดภัยมากกว่าระบบการใช้หม้อแปลงแซงไฟขึ้นมานะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าถ้าจังหวะหนึ่งเนี่ยไฟบ้านเนี่ยมันมาแรงดันสูงนะครับแรงดันเอาท์พุตออกสูงเนี่ยมันทิ่มแบตเตอรี่ได้เลยนะทิ่มแบตเตอรี่คือมันออกเลยมันพร้อมเข้าแบตเตอรี่อันนี้คือระบบดั้งเดิมนะสำหรับ UPS ที่ราคาไม่สูงบางตัวอาจจะไม่มีระบบบูสต์ชาร์จแต่บางตัวก็อาจจะมีระบบควบคุมกระแสมันก็ควบคุมได้อย่าง LM317 แบบนี้ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับแต่มันจะมี UPS บางรุ่นนะครับรุ่นสเปคต่ำๆนะครับสัก400วัตต์นะครับมันจะไม่มีวงจรบูสต์ชาร์จมันจะเป็นระบบการแซงไฟชาร์จก็ได้เหมือนกันนะครับทำได้ระบบยังชาร์จอยู่นะครับตอนนี้ผมลองเปิด UPS ดูนะครับจะทำงานได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราเปิด UPS เนี่ยในขณะที่ทำการเสียบไฟบ้านเข้ามาเนี่ยตามหลักมันจะต้องเปิดได้แต่ถ้าเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ทุกท่านควรจะทำนะครับก็คือปิดสวิตช์ไฟบ้านก่อนอันดับแรกเลยนะคือปิดสวิตช์ไฟบ้านก่อนนะครับจากนั้นถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับประมาณนั้นก็คือเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการควบคุมตามลำดับนะครับประมาณนั้นกระแสสูงนะครับพวกนี้ดูนะเปิด UPS ได้หรือเปล่าในขณะที่ไฟบ้านมา3 2 1นะครับเปิดได้เราก็ต้องเปิดไว้สักพักหนึ่งนะครับเขาได้ไหมอะไรยังไงเปิดได้นะครับตัวนี้นะผมเปิดแล้วแล้วก็มีไฟบ้านเข้ามาเรียบร้อยนะครับวางเบาๆนะครับจากนั้นเราจะทดสอบไฟบ้านดับนะครับ3 2 1ดับไฟบ้านครับพอดับไฟบ้านได้ทันทีเลยได้แบบนี้ก็ถือว่าจบแล้วนะครับงานเราได้แรงดันไม่ตกนะครับดูมิเตอร์เข็มนะอันนี้ปิดไฟบ้านแล้วนะไฟบ้านมา3 2 1ไฟบ้านมานะครับก็สลับรีเลย์นะครับไปใช้ไฟบ้านเข้าระบบแล้วก็หยุดระบบการไดฟ์จากนั้นก็ชาร์จแบตนะครับชาร์จแบตเข้ามาปิด UPS ปิดแล้วนะผมปิด UPS แล้วนะปิด UPS เขาก็ชาร์จนะครับประมาณนี้ถึงเดี๋ยวผมชาร์จไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับก็เรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับถึงลำดับขั้นตอนการชาร์จแบตเตอรี่นะครับลำดับขั้นตอนในเรื่องของการทดสอบนะครับเครื่องสำรองไฟนี่ขนาดว่าเครื่องสำรองไฟเนี่ยเราเห็นว่ามันเล็กๆเนี่ยเวลาทดสอบใดๆเนี่ยมันก็ถือว่ามีความยุ่งยากขั้นตอนมันจะมีรายละเอียดขั้นตอนเยอะนะครับแล้วพวกไฮบริดอินเวอร์เตอร์ล่ะทุกท่านคิดว่ามันจะยากขึ้นไหมนะครับให้ทุกท่านลองจินตนาการตามนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะต้องหมั่นฝึกฝนนะครับจากระบบที่ง่ายๆนะครับจากนั้นก็เริ่มไประบบที่ยากขึ้นนะครับเพื่อให้เข้าใจไฟฟ้านะครับเพื่อให้เข้าใจวงจรอะไรประมาณนั้นได้มากขึ้นนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ